자, 우리는요, 지난 시간 에덴 동산을 통해서 성경은 사실이며 하나님은 살아 계신다는 것을 함께 살펴봤습니다. ก็เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะเราได้มาศึกษาร่วมกันว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงและพระเจ้ามีอยู่จริงค่ะ 여러분, 에덴 동산에서 무슨 일이 있었는지 혹시 알고 계신가요? ทุกคนรู้ไหมคะว่าในสวนเอเดนนะคะเคยเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นค่ะ 이 에덴 동산에는요, 이 선악을 알게 하는 나무와 생명나무 이 두 나무가 이 에덴 동산에 있었습니다. คือที่สวนเอเดนนะคะจะมีต้นไม้สองต้นตั้งอยู่ค่ะคือต้นแห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วกับต้นไม้แห่งชีวิตค่ะ 그런데요, 하나님께서 선악을 알게 하는 나무의 실과를 먹지 말라라고 말씀하셨습니다. แต่ว่าพระเจ้านะคะได้ทรงตรัสไว้ว่าอย่ากินผลแห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วค่ะ 먹는 날 어떻게 된다고요? บอกไว้ว่าถ้ากินในวันนั้นจะเป็นอย่างไรคะ 죽는다는 겁니다. จะตายแน่ค่ะ 그런데 아담과 하와가 여기 보니까 하와가 지금 아담한테 사과를 주고 있죠. 선악과를 주고 있습니다. แต่ว่าตอนนี้ค่ะเอวานะคะกำลังยื่นผลแห่งการรู้ดีและรู้ชั่วให้กับอาดัมอยู่ค่ะ 주고 있는데 여기 보니까 벌써 자기 한 입 먹었죠? แต่ว่าเอวาค่ะกัดไปคำหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ 요거 핸드폰에서 요 로고 많이 쓰죠? คือเราใช้ iPhone รุ่นผลไม้เนี้ยค่ะกันเยอะใช่ไหมคะ 그런데요, 요거를 탁 주니까 아담도 같이 먹었습니다. คือเอวานะคะก็คือกัดผลแห่งการรู้ถึงความดีและความเชื่อไปก่อนอาดัมค่ะ 그리고요, 세상에 죄가 들어오게 됐어요. ทำให้บาปนะคะเข้ามาสู่โลกของเราค่ะ 이것을 먹는 날 육신이 죽은 것이 아닙니다. 육신은 살아 있었어요. แต่ว่าวันที่กินนะคะตายแน่ค่ะไม่ใช่ร่างกายตายนะคะ 그날 죽은 것은 바로 이 영혼이 죽은 겁니다. ที่บอกว่าตายแน่นะคะก็คือจิตวิญญาณตายค่ะ 영혼이 죽었다는 것은 하나님과의 관계가 끊어졌다는 거예요. คำว่าจิตวิญญาณตายนะคะเท่ากับว่าถูกแยกออกห่างจากพระเจ้าค่ะ 여러분, 지금 불이 살아 있죠? คือไฟยังติดอยู่ใช่ไหมคะข้างบน 그런데 선이 사이파이 선이 끊어지면 불은 죽습니다. แต่ว่าถ้าสายไฟถูกตัดขาดอะค่ะไฟก็จะดับทันทีใช่ไหมคะ 바로 죄가요. 이 죄가 하나님과 사람 사이를 갈라 놓은 거예요. บาปนี่แหละค่ะที่เป็นตัวตัดความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ค่ะ 그날 영혼이 죽은 것입니다. ในวันนั้นนั่นแหละค่ะดวงจิตวิญญาณตายค่ะ 이 영혼이 죽었다는 것은요, 이 하나님과 함께 있지 않게 되었다는 거예요. คำว่าดวงจิตวิญญาณตายนะคะก็คือไม่มีพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยค่ะ 그래서 이 세상에요, 아픔과 슬픔, 고통과 저주가 들어오게 된 것입니다. ดังนั้นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมากมายหรือว่าแม้แต่ความตายนะคะจึงเข้ามาสู่โลกค่ะ 여러분, 제가 참 좋아하는 수학 공식인데요. 여러분들한테만 특별히 알려드리겠습니다. โทษนะคะอันนี้เป็นสูตรที่อาจารย์ชอบมากจะบอกให้ทุกคนได้รู้เพียงแค่ที่นี่ค่ะ 여기 뭐라고 쓰여 있습니까? มีเขียนไว้ว่าอะไรคะ 디디, กูดหรือว่าดีๆนี่ 좋아 ค่ะ 좋아. ดีๆค่ะ 왜 좋아요? ทำไมถึงดีคะ 돈 많고, มีเงินเยอะค่ะ 그리고 예쁘고, สวยค่ะ 좋은 집 있고. มีบ้านดีๆค่ะ 여러분, 그러면 행복하고 좋을까요? จะทำให้ชีวิตเราดีมีความสุขไหมคะสิ่งเหล่านั้น 근데 아까 보니까 시타르타도 행복하지 않았고 마를린 monroe도 행복하지 않았습니다. แต่ดูจากเรื่องราวของเจ้าชายสิทธัตถะกับมาริลีนมอนโรแล้วนะคะสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถทำให้มีชีวิตที่ดีหรือมีความสุขได้ที่แท้จริงใช่ไหมคะ 한국에서도요, 이 가장 많은 사람들에게 사랑을 받았던 그 여자 배우가 자살을 했어요. คือสำหรับประเทศเกาหลีอะค่ะดาราหญิงที่ได้รับความรักมากมายจากผู้คนเนี่ยค่ะก็จบชีวิตของตัวเองลงค่ะ 최진실이라는 여배우였는데 예쁘고 마를린 monroe처럼 돈도 많고요, 사랑도 많이 받았었습니다. เธอเป็นดาราหญิงนะคะที่มีชื่อว่าเช่ชินจุนนะคะก็คือเธอเป็นคนที่มีเงินเยอะหาเงินได้เยอะมีคนรักเธอมากมายค่ะ 남편도요, 유명한 야구 선수였기 때문에요, 키도 크고 얼마나 잘생겼는지 몰라요. ส่วนสามีของเธอนะคะก็เป็นนักเบสบอลนะคะทั้งหล่อทั้งสูงนะคะ 돈도 많았습니다. แล้วก็มีเงินเยอะมากค่ะ 이 최진실의 남동생 넝차이도요, 또 달아였어요. 그도 돈 많이 벌었습니다.
คือน้องชายของเช่ชินชินนะคะก็เป็นดาราแสดงเหมือนกันค่ะ ก็คือมีเงินเยอะอะค่ะ 이 세 명의 공통점은 가족이었다는 게 공통점이고요. 또 하나의 공통점은 세 사람 모두 다 자살했다는 거예요. ก็คือทั้งความเหมือนของทั้งสามท่านนะคะก็คือเป็นคนที่มีชื่อเสียงเงินทอง แต่ว่าสิ่ง 이 세 사람의 또 하나의 공통점은 모두 다 카뚜아엥 이 자살로 생을 마감했다는 겁니다. และความเหมือนอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งสามคนจบชีวิตตัวเองลงค่ะ 한국에 엄청 충격이었어요. ดังนั้นที่ประเทศเกาหลีจึงออกข่าวที่ทำให้รู้สึกสะเทือนใจมากค่ะ 여러분 아무리 돈 많고 집 있고 차 있고 아무리 예뻐져도요 삶이 굿이 아닌 거예요. 왜요? 그 삶 속에 하나님이 없다면 그것은요 답이 뭐예요? คือมีชีวิตที่ดีก็จริงค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีพระเจ้าก็เท่ากับอะไรคะ 순 아무것도 아닌 거예요. ศูนย์ค่ะคือไม่มีอะไรเลยค่ะ 아무리 육신적인 게 가득 있더라도요 하나님이 없는 삶, 하나님이 떠난 삶은 순 아무것도 아닌 삶인 겁니다. ถึงแม้ว่าเราจะมีสิ่งของภายนอกร่างกายที่มันเยอะแยะมากมายแค่ไหนคะแต่ว่าถ้าเป็นชีวิตที่มีพระเจ้าก็เท่ากับว่าเราไม่มีอะไรเลยค่ะ 그런데 삶 속에 아무것도 없는 것 같아요. แต่ว่าในชีวิตของเราดูเหมือนกับว่าเราไม่มีอะไรเลยค่ะ 돈도 없어요. เงินก็ไม่มี 집도 없어요. บ้านก็ไม่มี 맛있는 것도 많이 못 먹는 것 같아요. คือกินอะไรอร่อยก็ไม่ได้ 여행도 많이 못 다니는 것 같습니다. ไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ได้ 그런데 그 삶 속에 하나님을 만난 사람은요, แต่ว่าถ้าหากชีวิตนั้นได้พบเจอกับพระเจ้า 그 삶은 어때요? จะเป็นชีวิตอย่างไรคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ Good, good good, good 디디. ดี 예, 참 좋은 삶이 되는 ๆ 겁니다. จะกลายเป็นชีวิตที่ดีที่สุดค่ะ 이날 이 에덴 동산에서 선악과를 따먹은 그날 그것으로 인해서요, 이 사람은 하나님과의 관계가 깨어진 거예요. ด้วยการที่มนุษย์คนแรกนะคะกินผลแห่งการรู้ดีและความชั่วซึ่งขัดขืนต่อพระบัญชาของพระเจ้าใช่ไหมคะทำให้บาปเข้ามาสู่โลกค่ะ 그리고 세상에 죽음이 왔습니다. และความตายนะคะก็มาสู่โลกค่ะ 먹은 그날 영혼이 죽었죠? คือในวันที่กินนะคะดวงจิตวิญญาณตายเลยใช่ไหมคะ 그리고 시간이 흘러서 육신도 죽게 되었습니다. และเมื่อเวลาผ่านไปนะคะร่างกายก็ตายไปด้วยค่ะ 그리고 세상에 온갖 나쁜 것들, 고통, 저주가 세상에 들어오게 된 거예요. และสิ่งไม่ดีเลวทรามชั่วร้ายความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานเนี่ยค่ะก็เข้ามาสู่โลกตามมาค่ะ 하나님을 떠난 사람들은요 계속 죄를 지으면서 살아갔습니다. ก็คือคนที่ถูกแยกออกจากพระเจ้าเนี่ยค่ะใช้ชีวิตทำบาปเยอะมากค่ะ 세상에 죄로 가득 찼습니다. โลกนะคะเต็มไปด้วยความบาปค่ะ 여러분 하나님은 죄가 있으세요 없으세요? แต่ว่าทุกคนคะพระเจ้าทรงมีบาปหรือไม่มีบาปคะ 하나님은 죄가 없으신 분입니다. พระเจ้าเป็นผู้ที่ไม่มีบาปค่ะ 여러분 하나님은 죄를 좋아하실까요? 싫어하실까요? พระองค์คิดว่าพระเจ้าทรงชอบบาปหรือไม่ชอบบาปคะ 좋아하시지 않으십니다. พระองค์ทรงไม่พอพระทัยค่ะ 세상에 죄가 가득 차니까요. 하나님이 그 세상을요 깨끗하게 청소하시는 겁니다. ก็คือเพื่อที่จะทำความสะอาดโลกเนี่ยค่ะเพราะว่ามันสกปรกชั่วร้ายพระองค์จึงอยากจะทำความสะอาดโลกค่ะ 여러분 화장실 더러우면 어떻게 합니까? ทุกคนคะถ้าห้องน้ำสกปรกเราจะทำอย่างไรคะ 물로 깨끗하게 청소하죠? เราก็จะใช้น้ำทำความสะอาดใช่ไหมคะ 같이 읽습니다. เราจะอ่านตรงนี้ด้วยกันนะคะ เราจะทำลายพวกเขาพร้อมกับแผ่นดินโลก 하나님이 죄로 가득한 세상을요 물로 깨끗하게 쓸어버리셨습니다. ในตอนที่โลกเต็มไปด้วยบาปชั่วร้ายนะคะพระเจ้าทรงทำความสะอาดด้วยน้ำค่ะ 그런데 어떤 죄인가 봤더니 성경에 그 죄의 모습이 쓰여져 있습니다. แต่ว่าถ้าถามว่าเป็นบาปแบบไหนนะคะ ได้มีบันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์ค่ะ 때에 온 땅이 하나님 앞에 폐괴하여 강포가 땅에 충만한지라. คนทั้งโลกเสื่อมทรามไปเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า และแผ่นดินก็เต็มด้วยความโหดร้าย 특별히 두 가지 죄가 나왔는데요. 폐괴하고 또 강포했다라고 되어 있습니다. มีบาปใหญ่อยู่สองอย่างนะคะก็คือความเสื่อมทรามกับความโหดร้ายค่ะ 여러분 이 폐괴했다는 말은요 썩었다 그런 뜻입니다. ความเสื่อมทรามนะคะก็คือความเน่าเสียค่ะ 성적으로 썩었다. 이 세상이 성적으로 타락했음을 나타내는 겁니다. เป็นความเสื่อมทรามทางเพศค่ะ
그리고요, 이 강포는요, 이 폭력, 살인을 나타내는 말입니다. ส่วนความโหดร้ายนะคะก็คือการฆ่าตัดชีวิตคนค่ะ 그러니까 세상에 이러한 성적인 타락과 그리고 폭력이 이 땅에 가득 찼다는 말이에요. ก็คือโลกนะคะเต็มไปด้วยความเสื่อมทรามความโหดร้ายความเลวทรามค่ะ 질서가 무너지고 하나님이 보시기에 온통 악으로 가득 찬 것입니다. คือในสายพระเนตรพระพักตร์ของพระเจ้านะคะมองเห็นว่าโลกทั้งโลกนะคะเสื่อมทรามและเต็มไปด้วยความโหดร้ายค่ะ 그래서 하나님이요, 세상을 물로 쓸어버리신 겁니다. พระเจ้านะคะจึงจะทำลายพวกเขาไปด้วยน้ำค่ะ 하나님이 그때에 이 한 사람을 불렀습니다. แต่ว่าในสมัยนั้นค่ะพระเจ้าได้ทรงเรียกคนหนึ่งคนค่ะ 이 사람은요, 이 노아라는 사람이었습니다. คนนั้นชื่อว่าโนอาห์ค่ะ 이 노아는 이 당시에 우인이었다, 콘첩탐이었다고 성경에 기록이 되어 있습니다. พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าโนอาห์เป็นคนชอบธรรมค่ะ 예, 하나님 말씀하십니다. 하나님이 노아에게 이르시되 모든 혈육이 있는 자의 강포가 땅에 가득하므로 그 끝날이 내 앞에 이르렀으니 내가 그들을 땅과 함께 멸하리라. พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์ว่าเราจะให้มนุษย์และสัตว์ทั้งปวงสิ้นสุดต่อหน้าเราด้วยเหตุว่าแผ่นดินโลกเต็มด้วยความโหดร้ายเพราะการกระทำของมนุษย์ดูเถิดเราจะทำลายพวกเขาพร้อมกับแผ่นดินโลก 그래서 하나님께서요, 이 노아에게 말씀하시기를 너는 방주를 만들고 너와 내 온 집은 방주로 들어가라. 내가 이 세대에서 내 앞에서 의로움을 내가 보았음이니라. 라고 말씀하십니다. และพระเจ้าทรงตรัสว่าแล้วพระยาเวห์ตรัสแก่โนอาห์ว่าเจ้าและครัวเรือนทั้งหมดของเจ้าจงเข้าไปในเรือเพราะในชั่วอายุคนรุ่นนี้เราเห็นเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมต่อหน้าเรา 그리고 이 방주를 어떻게 만들어야 되는지 그 방주의 크기도 말씀해 주십니다. และพระองค์นะคะทรงตรัสด้วยค่ะว่าจะต้องต่อเรือด้วยลักษณะอย่างไรค่ะ 이 나무는 잣나무로 만들어라. เจ้าจงต่อเรือด้วยไม้สนโกเฟอร์ 길이는 133m, 그리고 넓이는 22m, 그리고 높이는 13m로 만들어라. ให้ยาว133เมตรกว้าง22เมตรสูง13เมตร 여러분, 그렇게 하나님의 말씀을 따라서 이 노아는 방주를 만들었습니다. และโนอาห์นะคะก็สร้างเรือนะคะตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 그리고 상중하 3층으로 하라라고 말씀하셨죠? และให้สร้างชั้นทำดาดฟ้าชั้นล่างชั้นที่2และที่3ค่ะ 그 말씀 그대로 상중하 3층으로 만들었습니다. ก็และสร้างขนาดของเรือนะคะตามความยาวความกว้างความสูงตามที่พระเจ้าทรงบัญชาค่ะ 그리고 방수제로는요, 역청으로 그 안팎에 칠하라라고 말씀하셨어요. และวัสดุกันน้ำนะคะให้ใช้ยาชันทั้งข้างในและข้างนอกค่ะ 여러분들은 이거 들으면서 그런가 보다 이렇게 생각하죠? คือถ้าทุกคนโดนคำสั่งแบบนี้ค่ะทุกคนคิดว่าทุกคนจะทำได้ไหมคะ 근데 배 만드는 사람은 이 성경을 읽으면 깜짝 놀라고 하나님을 믿게 되는 거예요. แต่ว่าสำหรับคนที่เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านการสร้างเรือเนี่ยค่ะเมื่อเขาอ่านพระคัมภีร์เขาก็เชื่อพระเจ้าขึ้นมาทันทีค่ะ 이 노아의 방주를 만들고 역청으로 그 안팎을 칠하라고 돼 있는데 이 역청은요, 자연에서 구할 수 있는 가장 좋은 방수제랍니다. คือยาชันนะคะเป็นสิ่งที่ไว้เป็นวัสดุกันน้ำธรรมชาติที่กันน้ำได้ดีที่สุดค่ะ 그래서요, 지금도 이라크 그 지역에서는요, 이 배를 만들거나 아니면 집을 만들면 방수제로 이 배에 칠하거나 이 지붕에 칠하는 겁니다. คือในสมัยของเรานะคะการสร้างบ้านหรืออะไรก็ตามนะคะก็จะใช้ยาชันเนี่ยค่ะทำเช่นกันค่ะ 그리고 이 크기를 얘기했잖아요. 크기. แล้วก็บอกขนาดของเรือเอาไว้ด้วยค่ะ 여러분, 이 크기가요, 100m 넘는 배를 만들기 위해서는 딱 이 비율로 만들어야지만 100m 넘는 배가 만들어진다는 거예요. ก็คือจะต้องสร้างเรือตามขนาด133เมตรนี้เท่านั้นถึงจะเป็นเรือที่สมบูรณ์ได้ค่ะ 비율을 말하는 겁니다. 비율. 이 비율로 만들어야 여기 보면 길이와 높이는 10대 1이죠. 높이의 10배로 길이를 만들어야 되죠. ก็คือจะต้องสร้าง
ความยาวค่ะให้มากกว่าความสูงถึง 10 เท่าใช่ไหมคะ 그리고 이 넓이와 길이도 보면 약 6배가 됩니다. ส่วนความยาวนะคะจะต้องมากกว่าความกว้าง 8 เท่าค่ะ 혹타우. 이 혹타우 그 비율로 만들어야지 배가 100m 넘는 배가 만들어진다는 거예요. จะต้องสร้างตามความเท่าเนี่ยค่ะ6เท่ากับ 10 เท่าเนี่ยค่ะความยาวของเรือค่ะมันถึงจะถึง 133 เมตรได้ค่ะ 여러분 커이다인 바이킹, 이 바이킹 들어본 적 있어요? ทุกคนเคยได้ยินไบคิงไหมคะ 바이킹 알아요? ไวกิ้ง 바이킹 배 큰 거 같죠? คือไวกิ้งมันใหญ่มากใช่ไหมคะ 마이 차이 K 20m. แต่มันแค่ 20 เมตรค่ะ 별로 안 큽니다. คือไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นค่ะ 이 100m 넘는 배를 만든 거는 지금부터 불과 200년도 안 됐어요. 얼마 안 됐습니다. คือการที่จะสร้างเรือ 이 100m 넘는 야우가 100m, 야우과 능러이맷 이런 배를 만든 것은 200년도 안 됐어요. 얼마 안 됐습니다. คือการสร้างเรือยาวมากกว่า 100 เมตรได้เนี่ยค่ะมันเพิ่งเริ่มทำได้เมื่อ 200 กว่าปีค่ะ 캐, 썽러이삐, 나이, 꽈만이고 겨우 한 200년 안쪽에만 이 배를 만들 수 있는 기술이 최근에 만들어진 거예요. คือเพิ่งทำได้เมื่อ 200 ปียังไม่ถึง 200 ปีด้วยซ้ำค่ะในการที่จะสร้างเรือมากกว่า 100 เมตรได้ 근데 성경에는 3,500년 전에 100m가 넘는 배에 대한 이야기가 기록돼 있잖아요. แต่ว่าในพระคัมภีร์ที่บันทึกไว้เมื่อตั้งแต่ 3,500 ปีก่อนนะคะบอกไว้ว่าให้ทำเรือที่มากกว่า 100 เมตรใช่ไหมคะ 그러니까요. 이걸 탁 보면은 배 만드는 사람들은요 깜짝 놀라는 겁니다. 이걸 어떻게 알았지? 깜짝 놀라는 거예요. ดังนั้นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางเรือค่ะก็เลยรู้สึกตกใจค่ะว่าในพระคัมภีร์เมื่อ 3,000 ปีก่อนนะคะรู้ได้อย่างไรว่าจะสามารถสร้างเรือแบบนี้ได้ 어떻게 알았을까요? ทุกคนคิดว่าพระคัมภีร์รู้ได้อย่างไรคะ 어떻게 알았을까요? คิดว่ารู้ได้อย่างไรคะ 프라짜오 푸상 바로 하나님이 만드셨고 하나님이 성경을 말씀하셨기 때문에 다 알 수 있는 거죠. เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างและพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่บันทึกโดยบันดาลพระคัมภีร์ใช่ไหมคะจึงสามารถที่จะรู้ได้ค่ะ 여러분 하나님이 이 땅을 심판하실 때 무조건 심판하신 게 아니고요. 이 세상이 물로 심판받습니다. 여러분 이 심판을 피해야 됩니다. 라고 이 노아를 통해서 우의를 전파하게 했습니다. แต่ว่าพระเจ้านะคะไม่ใช่ว่าจู่ๆจะพิพากษาก็พิพากษาเลย แต่พระองค์นะคะทรงให้โนอาห์นะคะไปประกาศก่อนว่าจะมีการพิพากษานี้เกิดขึ้นค่ะ 그런데 사람들이 어떻게 해요? 말을 잘 들어요? แต่ทุกคนคิดว่าคนฟังไหมคะ 이때까지만 해도요. 비가 안 내렸었거든요. คือคนในสมัยนั้นนะคะคิดว่าฝนจะไม่ตกลงมาค่ะ 그러니까요. 에이 무슨 비가 와서 세상이 멸망해. 말도 안 되지. ก็เลยพูดว่าฝนที่ไหนมันจะมาตกมันเป็นไปไม่ได้หรอก 아이고 노아가 나이가 많아지더니 미쳤나 봐. คือโนอาห์อายุมากแล้วคงจะเลอะเลือนไปแล้ว 도대체 왜 그러는 거지? ทำไมถึงเป็นแบบนั้น 여러분 우리도요. 이 복음 전하면 사람들이 빠띠세. 우리말 잘 안 듣고 이런 모습이죠. คือในสมัยของเราอะค่ะก็ปฏิเสธกันแบบนี้ใช่ไหมคะเวลาประกาศ 근데 비 왔습니까? 안 왔습니까? แต่ในสมัยนั้นนะคะฝนตกลงมาหรือไม่คะ 내렸어요? 안 내렸어요? ตกหรือไม่ตกคะ 똥 내렸어요. 여러분 노아는 사람들이 무시한다고 이 하나님 말씀대로 무시했지만 하나님 말씀대로 했을까요? 안 했을까요? คือถ้าเป็นพระเจ้าทรงพูดเองอะค่ะคนจะเมินเฉยกับพระเจ้าของพระเจ้าไหมคะ 노아는 하나님의 말씀대로 했을까요? 안 했을까요? 사람들이 빠띠셋 하는데 그래도 노아는 하나님의 말씀을 따라 했을까요? 안 했을까요? ถึงแม้ว่าคนจะปฏิเสธโนอาห์ค่ะแต่ว่าโนอาห์ก็ยังทำตามพระบัญชาของพระเจ้าหรือไม่คะ 자 같이 읽습니다. เราอ่านด้วยกันนะคะ พระเจ้าทรงบัญชาให้โนอาห์ทำอย่างใดโนอาห์ก็ทำอย่างนั้นทุกประการ 그 사람들이 듣든지 안 듣든지 하나님한테 노아는 하나님이 말씀하신 대로 우의를 전파합니다. ก็คือถึงแม้ว่าคนจะปฏิเสธโนอาห์นะคะแต่โนอาห์ก็ยังทำตามพระบัญชาที่พระเจ้าทรงให้ค่ะ 그 사람들이 듣든지 아니 듣든지
노아는 하나님의 말씀을 따라 방주를 만드는 거예요. ไม่ว่าคนจะฟังโนอาห์หรือไม่ฟังนะคะ แต่ว่าโนอาห์ก็ยังประกาศความชอบธรรมตามที่พระเจ้าทรงบัญชาค่ะ 그리고 비 왔어요, 안 왔어요? และฝนตกลงมาไหมคะ 왔어요. 비가 내리기 전에 하나님이 먼저 이 방주의 문을 닫으셨습니다. แต่ก่อนที่ฝนจะตกลงมานะคะ ประตูได้ปิดลงค่ะ 여호와께서 그를 닫아 넣으신 거예요. แล้วพระยาเวห์ทรงปิดให้ท่านอยู่ข้างใน 노아가 닫은 게 아니죠? คือไม่ใช่โนอาห์เป็นคนปิดประตูใช่ไหมคะ 하나님이 닫아 넣으셨습니다. พระเจ้าเป็นผู้ปิดค่ะ 이 닫힌 문 다시 열릴까요? 안 열릴까요? ประตูที่ปิดแล้วมันจะเปิดอีกไหมคะ 말. 이제 비가 내리니까 사람들이 왔습니다. พอฝนตกลงมานะคะคนก็เลยเริ่มมาที่เรือ 노아! 노아! 문 좀 열어주시오. เคาะประตูนะคะ แล้วก็เรียกโนอาห์ค่ะว่าช่วยเปิดประตูให้หน่อย 열려요? 안 열려요? ประตูเปิดหรือไม่เปิดคะ 마이뿔. 한 번 닫힌 문은 열리지 않는 거예요. ประตูที่ปิดไปแล้วหนึ่งครั้งไม่สามารถเปิดได้อีกแล้วค่ะ 사람들이 아무리 빠티세테고 이 성경 나는 싫어 하더라도 하나님 말씀은 그대로 이루어지는 겁니다. ถึงแม้ว่าคนจะปฏิเสธไม่ฟังพระวจนะของพระเจ้า และไม่อยากที่จะมาเชื่อพระคัมภีร์นะคะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ตามพระคัมภีร์อยู่ดีค่ะ 하나님 말씀대로 비가 내렸습니다. ฝนตกลงมาตามที่พระวจนะของพระเจ้าตรัสเอาไว้ค่ะ 물이 땅에 참에 천하의 높은 산이요 다 물에 덮였습니다. น้ำทวีแรงมากขึ้นจนท่วมภูเขาสูงทั้งหลายที่อยู่ใต้ฟ้าทุกแห่งมิดหมดค่ะ 이 세상이요 물 속에 잠겼어요. คือทั่วทุกแห่งใต้ฟ้านะคะถูกท่วมทั้งหมดค่ะ 전 세계가 물 속에 잠긴 겁니다. ทุกสิ่งทุกอย่างท่วมอยู่ใต้น้ำค่ะ 그런데 지금은 그 물이 어디 갔습니까? แต่ว่าน้ำเหล่านั้นนะคะมันจะไปอยู่ที่ไหนคะ 노아의 홍수가 끝나고 심판이 끝나고 150일간의 심판이 끝나고요. 이제 물이 점점점 빠지기 시작하는데 이 시편 33편 7절입니다. หลังจากที่การพิพากษาจบลงนะคะ น้ำก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆค่ะเรามาอ่านกันในสดุดีบทที่33ข้อที่7ค่ะพระองค์ทรงรวบรวมน้ำทะเลเหมือนอย่างทำนบและทรงเก็บที่ลึกไว้ในคลัง 여러분 물을 어떻게 하면 무더기 같이 쌓을 수 있을까요? 여러분 물 쌓을 수 있어요? ทุกคนสามารถเก็บรวบรวมน้ำทะเลไว้ได้ไหมคะ 마이다일러 어떻게 하면 될까요? ทำอย่างไรได้บ้างคะการเก็บรวบรวมน้ำ 우리 똑똑한 코명진님. ออรึงค่ะ 그렇죠. 얼리면 됩니다. ทำเป็นน้ำแข็งค่ะทาน้ำแข็ง 여러분 얼리면은요 이 얼음을 쌓아놓을 수 있잖아요. คือเราสามารถที่จะเก็บรวบรวมน้ำได้โดยการทำเป็นน้ำแข็งค่ะ 진짜로 하나님이요 바닷물을 이렇게 무더기 같이 쌓아 놓으신 겁니다. และพระเจ้านะคะทรงทำนบน้ำทะเลนะคะเก็บรวบรวมไว้เป็นแบบนี้จริงๆค่ะ 지금도요 이 남극의 얼음이 다 녹아버리면은요 이 해수면이 58m나 쑥 하고 높아지는 거예요. คือถ้าน้ำแข็งในทวีปนะคะมันละลายลงนะคะระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นถึง58 เมตรค่ะ 하나님께서 쌓아 놓으셨다고 했는데 이 남극 북극에 있는 얼음이 다 녹고 또 깊은 곳간에 있는 물들까지 다 올라오면은요 이 세상은 물로 다 덮여버리고 마는 겁니다. ก็คือพระเจ้านะคะทรงทำเก็บรวบรวมน้ำนะคะเป็นทานน้ำแข็งไว้ทั้งขั้วเหนือขั้วใต้ แต่ว่าถ้ามันละลายขึ้นมานะคะทั่วทั้งโลกนะคะก็จะท่วมไปด้วยน้ำค่ะ 여러분 달이 바닷물을 당겼다가 놨다가 하는 거 알고 있나요? คือทุกคนทราบไหมคะว่าพระจันทร์นะคะจะทำให้น้ำทะเลค่ะมันขึ้นลงค่ะ 체메이카? 이렇게 바닷물을 쭉 당기면은요 남극에 있는 물만 녹아서 58m 이 남극에 있는 얼음만 녹아도 전 세계에 있는 높은 산들이 달이 물을 쫙 당길 때는 높은 산들이 거의 다 덮인답니다. ก็คือเพียงแค่น้ำแข็งในทวีปขั้วใต้นะคะถ้ามันละลายนะคะทั่วทั้งโลกก็สามารถที่จะจมได้ค่ะ 여러분 그 물 그대로 있어요 없어요? น้ำในสมัยของโนอาห์ค่ะยังมีอยู่ในสมัยเราไหมคะ 있어요 없어요? มีหรือไม่มีคะ 있어요. 여러분 그리고요 전 세계가 물에 잠겼다면 그 전 세계가 물에 잠겼던 흔적이 남아 있겠죠.
คือถ้าโลกมันเคยท่วมไปด้วยน้ำจริงๆนะคะมันจะต้องมีร่องรอยหลงเหลืออยู่ใช่ไหมคะ 여러분 지층은 어떻게 만들어집니까? ทุกคนคะ 이 지층 땅이 흙이 이렇게 쌓여 있는 걸 지층이라고 하죠. ภูเขาที่เป็นชั้นดินนะคะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ 이 지층이 만들어지는 것은요, 이런 큰 홍수가 아니면 안 된다는 고 과학자들은 말합니다. ภูเขาที่เป็นชั้นๆเนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติถ้าไม่มีน้ำทำให้มันเป็นชั้นๆค่ะ 자, 여기 한번 보세요. เราจะดูตรงนี้นะคะ 같이 보겠습니다. เราจะดูด้วยกันนะคะ แกรนด์แคนยอนหากเชื่อในทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ จะเป็นผลจากการกัดเซาะหลายล้านปี และแสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ แต่ถ้าหากเชื่อในทฤษฎีของน้ำท่วมโลก จะเป็นสถานที่ที่เกิดจากเหตุการณ์จริงที่น่ากลัว ไม่อยากจะเชื่อในการพิพากษาที่น่ากลัวนี้ แต่ดูเหมือนว่าจะต้องเชื่อ เพราะหลักฐานที่ชัดเจนของน้ำท่วมโลกคือ ชั้นดินที่มีลายเส้นตรงที่ชัดเจนเหล่านี้ 이게 지층이에요. เราก็ได้เรียนรู้ว่าดินและหินกลายเป็นชั้นๆ แต่แปลกตรงที่ชั้นดินและชั้นหินที่หนาและยาวแบบนี้ ไม่มีร่องรอยของการกัดเซาะหรือการทับถมเป็นเวลานาน ชั้นดินยาวหลายร้อยกิโลเมตรต่อเนื่องและเป็นระเบียบ หมายความว่าในช่วงเวลาหลายร้อยล้านปี แทบจะไม่มีการกัดกร่อนเลย ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้เฉพาะในดาวเคราะห์ที่จักรวาลไม่มีการไหลของบรรยากาศเลย ในทางตรงกันข้าม ทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกล่าวว่าชั้นดินเกิดขึ้นในกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่คือการทดลองการตกของดินในขนาดที่แตกต่างกัน อย่างน่าทึ่งดินที่มีลักษณะคล้ายกันก็จะรวมตัวกันเป็นชั้น ถึงแม้จะไม่ได้โรยตามขนาด แต่ดินที่มีลักษณะและการกิ้งคล้ายกันจะรวมตัวกันเป็นชั้นซ้ำๆแบบนี้ แม้กระทั่งเมื่อดินถูกเคลื่อนที่ในแนวนอนในน้ำก็ยังสามารถสร้างชั้นดินแบบนี้ได้ เรียกลักษณะแบบนี้ว่ากระแสน้ำท่วม และนักธรณีวิทยาหลายคนยอมรับว่าชั้นดินถูกสร้างขึ้นจากกระบวนการของกระแสน้ำท่วมนี้ กรณีที่พิสูจน์สิ่งนี้เกิดขึ้นในปี 1980 ที่ภูเขาเซนต์เฮเลน ในขณะนั้นเกิดการระเบิดของภูเขาไฟทำให้เกิดการถล่มของภูเขาขนาดใหญ่ และกระแสน้ำท่วมที่มีดินโคลนหนาแน่นไหลลงมาด้วยความเร็วถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะนั้นที่เชิงเขามีการก่อตัวของชั้นดินที่ชัดเจนสูงถึง 7.5 เมตร และใช้เวลาไม่ถึง 5 ชั่วโมง หากวิเคราะห์ตามทฤษฎีการดำเนินการเหมือนเดิม มันคงใช้เวลาหลายล้านปี ในที่สุดความกว้างและความหนาของชั้นดินไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลา แต่ขึ้นอยู่กับขนาดของกระแสน้ำท่วม กล่าวคือยิ่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ขนาดไหน ขนาดของชั้นดินก็จะใหญ่ยิ่งขึ้น 여러분 제가요 지난달에 우돈타니에 다녀왔습니다. ก็คือเมื่อเดือนต้นเดือนนี้ค่ะก็คือได้ไปอุดรธานีมา 그런데 우돈타니에 돌을 산들이 있는데 우돈타니에 있는 산들도 딱 이 모습이에요. ก็คือภูเขาของอุดรธานีนะคะ ก็มีภูเขาเป็นชั้นดินแบบนี้อยู่เหมือนกันค่ะ 여기 한번 화면 보여주세요. เราจะดูที่หน้าจอนะคะ 바로 딱 이 모습인 거예요. เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เป็นชั้นดิน 그러니까 태국도요 이 큰 홍수의 안에 있었다는 겁니다. แสดงว่าที่ประเทศไทยอะค่ะ ก็เคยโดนน้ำท่วมเหมือนกันค่ะ 여러분 폐차분 갈 때도 산 많지요? ถ้าไปที่เพชรบูรณ์ก็มีภูเขาเยอะใช่ไหมคะ 그 산들이 이 지층을 보면은요 물 속에 있었던 흔적이 다 남아 있는 겁니다. คือภูเขาที่เพชรบูรณ์นะคะ ก็ยังมีร่องรอยที่ว่าภูเขาเนี้ยมันเคยอยู่ใต้น้ำมาก่อนค่ะ 여러분 홍수 있었어요, 없었어요? ทุกคนคะมันเคยมีน้ำท่วมโลกจริงไหมคะ 있었어요, 없었어요? มีหรือไม่มีคะ 여러분 저희가요 제가 피사놀룩에서 우돈타니를 갈 때 이 러이를 지나간 적이 있습니다. ในตอนที่อาจารย์ไปที่พิษณุโลกและกำลังจะเดินทางไปที่อุดรธานีค่ะ ก็ต้องผ่านจังหวัดเลยค่ะ 근데 산인데요 산을 막 지나가는데 소금을 파는 거예요. ก็คือพอผ่านจังหวัดเลยขึ้นเขาไปค่ะ ก็มีคนขายเกลือค่ะ 그래서 제가 이만한 그 퉁에 있는 이만큼 샀는데 하시바 주고 소금을 샀습니다. ก็คือได้ซื้อเกลือค่ะ ที่มีขนาดเท่านี้มาค่ะมา50 บาท 여러분 원래 소금은 어디서 나는 겁니까? ทุกคนคะปกติแล้วเกลือมันจะมีที่ไหนคะ 달래. 그런데 어떻게 산에서 소금이 나는 걸까요? แต่ว่าเกลือค่ะมันมาอยู่ที่ภูเขาได้อย่างไรคะ 이 소금물이요 높은 산까지 다 올라왔던 적이 바닷물이 올라왔던 적이 있다는 거예요. ค
คือเป็นร่องรอยที่เป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าน้ำทะเลค่ะ มันเคยท่วมมาจนถึงภูเขาเหล่านี้ค่ะ 여러분 이게요. 이 태국에서만 산에서 소금이 나는 게 아닙니다. แต่ไม่เกลือค่ะไม่ได้มีอยู่แค่ภูเขาของไทยนะคะ 전 세계에서 전 세계의 산들에서요. 이 소금이 나고 있는 거예요. คือเกลือค่ะยังมีหลงเหลืออยู่บนภูเขาของประเทศของทั่วประเทศค่ะ 우리 전 세계의 아주 높은 산들에서도요. 이 소금이 나고 있습니다. คือภูเขาที่สูงที่สุดในของประเทศของทั่วโลกนะคะก็มีเกลืออยู่ค่ะ 이 세상이 물속에 있었다는 증거가요. 너무너무 많은 거예요. ก็คือมีหลักฐานมากมายค่ะที่บ่งบอกว่าโลกใบนี้นะคะถูกน้ำท่วมค่ะ 그래서 우리 산에 가보면 원래 돌들이 산에 있는 돌들은요. 원래 뾰족뾰족한 돌들이 있습니다. ก็คือโดยปกติแล้วถ้าเราขึ้นเขาอะค่ะมันจะมีแต่หินที่แหลมๆใช่ไหมคะ 그런데요. 산에서 이 동글동글한 강에서 나는 돌들이 발견이 되고 또 산에서요. 물고기 조개의 화석들이 이 발견이 되고 있습니다. แต่ว่าก็มีการค้นพบนะคะว่ามีหินที่มันมนๆกลมๆแล้วก็มีซากฟอสซิลของปลาของหอยอยู่ด้วยค่ะ 여러분 산에서 어떻게 물고기 화석이 이 발견되는 걸까요? คือบนภูเขาเนี่ยค่ะไปพบเจอซากฟอสซิลของปลาของหอยได้อย่างไรคะ 이 조개가 어떻게 산에 갔을까요? คือหอยอะค่ะมันจะขึ้นไปอยู่บนภูเขาได้ยังไงคะ 빠이 티아오 마이캅? 산에 왜 간 거예요? 조개가 ทำไมหอยขึ้นไปอยู่บนภูเขาคะ 뭐예요? 어떻게 갔어요 산에? ขึ้นไปได้อย่างไรคะ 자 따라합니다. พูดตามนะคะ 남투엄 น้ำท่วม 맞습니까? ใช่ไหมคะ 맞잖아요. ถูกค่ะ 자 여기 한번 보세요. 이 돌들 산에서 동글동글한 돌들이 발견이 되는 거예요. ที่บนเขานะคะมีคนพบหินที่มันมนๆกลมๆค่ะ 이거 일부러 저 땅 밑에 여기 산이 얼마나 높은지 알려주려고 이 저 아래에 있는 마을도 같이 찍었습니다. คือถ้าเพื่อให้เห็นว่าบนภูเขาเนี่ยค่ะมันสูงมากแค่ไหนก็คือถ่ายให้เห็นเมืองที่มันอยู่เล็กมากๆค่ะ 마을이 저 밑에 있는데 산 위에 이 높은 산 위에 동글동글한 강에 있는 돌들이 있잖아요. ก็คือภูเขามันสูงมากเพราะเห็นเมืองมันเล็กมากใช่ไหมคะก็คือแต่ว่ามีหินกลมๆอะค่ะมาอยู่บนภูเขาที่สูงขนาดนี้ค่ะ 따라합니다. พูดตามนะคะ 남투어 น้ำท่วม 남투어 น้ำท่วม 물고기가 여기까지 어떻게 올라왔어요? คือปลามันวิ่งขึ้นมาบนภูเขาอย่างนี้ได้ไงคะ 남투어 น้ำท่วม 빠이티아오 마이차이 남투어 조개들이 높은데 어떻게 올라왔어요? แล้วหอยล่ะคะมาบนภูเขาสูงขนาดนี้ได้อย่างไรคะ 남투어 성경 사실입니까? 사실 พระ 아닙니까? มีเป็นความจริงหรือไม่ใช่ความจริงคะ ความจริง 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아계신다. พระเจ้ามีอยู่จริง 또 하나님께서요 어떤 한 도시를요 이 불과 유황으로 멸하신 적이 있습니다. และพระเจ้านะคะเคยทรงพิพากษาเมืองหนึ่งค่ะ 그 도시의 이름은요 소돔이에요. เมืองนั้นชื่อว่าเมืองโสโดมค่ะ 여러분 들어보셨어요 소돔? เคยได้ยินเมืองโสโดมบ้างไหมคะ 영어로 들어보셨죠? เคยได้ยินเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ 소돔이 โซโดมี 이 남자와 남자가 이 성적으로 올바르지 않은 나쁜 짓 하는 거 이런 동성연애를 소돔이라고 합니다. ก็คือเมืองโสโดมนะคะเคยมีการกระทำทางเพศที่ไม่ถูกต้องตามธรรมชาตินะคะเป็นชายนะคะ 하나님은 남자 여자를 만드셨지 남자 만드신 거 아니죠? คือพระเจ้าทรงสร้างชายและหญิงไม่ได้สร้างเป็นชายกับชายใช่ไหมคะ 하나님은 남자 여자를 만드신 게 아니라 남자와 여자를 만드셨습니다. และพระเจ้าก็ไม่ได้สร้างให้เป็นหญิงกับหญิง แต่พระองค์ทรงสร้างเป็นชายกับหญิงค่ะ 그런데요 이 하나님의 만드신 창조의 그 질서를 어기고 사람들이 자기의 즐거움 땀짜이 나의 즐거움을 위해서 그 질서를 어긴 사람들에게요 하나님이 이 불로 심판을 내리신 겁니다. ก็คือมนุษย์เรานะคะ
พยายามที่จะเอ่อไม่ทำตามกฎตามธรรมชาติ ก็คือใช้ชีวิตตามใจด้วยความสนุกสนานของตัวเอง จึงทำให้พระเจ้านะคะต้องมีพิพากษาเมืองนี้ค่ะ 그래서요, 이 소돔과 고모라가요, 이 유황으로 그 떨어지는 그 유황으로 이렇게 멸망했습니다. คือเมืองนี้นะคะพังพินาศไปด้วยไฟกรรมฐานค่ะ 그런데 이 소돔과 고모라 성을 찾았습니다. แล้วก็มีการพบเมืองโสโดมและกโมราแล้วด้วยค่ะ 이 소돔과 고모라 정말 있었습니다. เมืองโสโดมและกโมรามีอยู่จริงค่ะ 이 성경 속에 있는 것은요, 정확성이 높습니다. 사실입니다. แล้วก็บันทึกในพระคัมภีร์นะคะมีความถูกต้องแม่นยำสูง เพราะว่าเป็นความจริงค่ะ 그리고 지금도요, 그 지역에 가면 그 유황에 내렸던 그 지역에 가면요, 이렇게 유황의 들을 찾아볼 수가 있어요. คือถ้าไปที่เมืองโสโดมเนี้ยค่ะ ยังมีร่องรอยของกรรมฐานหลงเหลืออยู่ด้วยค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아 계신다. พระเจ้ามีอยู่จริง 이 성경은 사실이고요. 이 하나님은 살아 계십니다. พระคัมภีร์เป็นความจริงและพระเจ้ามีอยู่จริงค่ะ 그래서요, 하나님은 무조건 믿어라 하시는 분이 아니라는 거예요. แต่ว่าพระเจ้านะคะไม่ใช่ผู้ที่ใครจะมาบอกได้ว่า เชื่อโดยแบบไม่มีเงื่อนไขค่ะ 하나님은 믿을 만한 증거를 주시고 우리에게 하나님을 믿도록 하시는 겁니다. พระเจ้านะคะทรงมอบหลักฐานเพื่อให้เราสามารถที่จะเชื่อพระองค์ได้ค่ะ 그리고요, 하나님이 하나님을 증거하시기 위해서 한 민족을 부르십니다. เพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยเชื่อในพระองค์นะคะ พระองค์จึงเลือกประเทศชาติประเทศหนึ่งขึ้นมาค่ะ 그 민족은요, 바로 이 차후 이스라엘 유대인입니다. ประเทศนั้นก็คือประเทศอิสราเอลหรือชาวยิวนั่นเองค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 차후 이스라엘, ชาวอิสราเอล 차후 이스라엘. ชาวอิสราเอล 이 하나님께서요, 이스라엘을 선택하신 이유가 있습니다. คือมีเหตุผลที่พระเจ้าทรงเลือกชาวอิสราเอลอยู่ค่ะ 그 첫 번째 이유는요, 이스라엘을 통해서 하나님을 알 수 있도록 하나님을 증거하기 위해서 이 이스라엘을 선택하셨습니다. ประการแรกนะคะคือพระองค์ทรงเลือกเพื่อที่จะให้รู้จักกับพระเจ้าค่ะ 그러니까 이스라엘을 잘 보면은요, 하나님이 살아계심을 알 수가 있는 거예요. ก็คือถ้าเรามองดูที่ประเทศหรือว่าชาวอิสราเอลจริงๆนะคะจะทำให้เรารู้จักกับพระเจ้าได้ค่ะ 두 번째는요, 이 교훈을 받게 하기 위해서입니다. ประการที่สองคือเพื่อให้ได้รับการสั่งสอนค่ะ 우리는 아까 노아 시대의 물심판을 통해서도 교훈 받았죠. คือเราก็ได้รับบทเรียนจากเรื่องราวของเรือโนอาห์แล้วใช่ไหมคะ 하나님은 죄를 반드시 심판하시는 분이라는 것을 배웠잖아요. คือเราเรียนรู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จะทรงพิพากษาความบาปอย่างแน่นอนค่ะ 그리고 하나님의 말씀은 반드시 이루어진다. 하나님 말씀대로 비가 내렸잖아요. และพระเจ้านะคะจะทรงพิพากษาความบาปตามที่พระองค์ทรงตัดไว้อย่างแน่นอนค่ะ 그리고 사람들이 아무리 빠띠셋하고 손가락질 하더라도 하나님의 말씀이 이루어진다는 것을 우리는 분명히 보았습니다. ถึงแม้ว่ามนุษย์จะปฏิเสธไม่ยอมเชื่อชี้ด่าตาหน้ามากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าพระชนะของพระเจ้าก็ยังเกิดขึ้นอยู่ดีค่ะ 이스라엘을 통해서도 우리에게 교훈을 주시기 위해서 하나님이 선택하신 거예요. พระองค์ทรงเลือกชาวอิสราเอลเพื่อที่จะให้เราได้รับการสั่งสอนหรือได้รับบทเรียนค่ะ 세 번째는 이 성경을 기록하기 위해서입니다. อย่างที่สามนะคะเพื่อให้บันทึกพระคัมภีร์ค่ะ 그래서 이스라엘 사람들을 통해서 이 성경이 기록이 됐죠? และยังมีชาวอิสราเอลนะคะเป็นผู้ที่ได้รับการโดนบันดาลจากพระเจ้านะคะบันทึกพระคัมภีร์เอาไว้ค่ะ 그리고 예수님이 이스라엘을 통해서 오시도록 하시기 위해서 이스라엘을 선택하셨습니다. และเพื่อใช้เป็นจุดกำเนิดของพระเยซูคริสต์ค่ะ 그리고 5번 같이 읽습니다. และข้อ 5 เราอ่านด้วยกันค่ะ 같이 읽습니다. เพื่อให้รู้ยุคสมัย 이 이스라엘의 역사를 보면 성경의 이스라엘의 역사를 하나님이 자세히 기록해 놓으셨어요. ก็คือในพระคัมภีร์นะคะบันทึกประวัติศาสตร์และเกี่ยวกับพระเจ้าเอาไว้อย่างละเอียดค่ะ 그래서 성경을 자세히 보면 우리가 어떤 시대에 있는지를 알 수 있도록 하신 겁니다. คือผ่านพระคัมภีร์นะคะพระเจ้าทรงบันทึกเอาไว้เพื่อให้เรารู้ยุคสมัยอย่างชัดเจนค่ะ 그대로 됐는지 살펴보겠습니다. และเป็นไปตามนั้นจริงไหมเราจะมาดูกันค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ดูสิวันนี้ข้าพระเจ้าได้นำคำอวยพรและคำสาปแช่งมาไว้ตรงหน้าท่านทั้งหลาย 하나님께서 복과 저주를 이스라엘 앞에 두셨습니다. พ
ระเจ้านะคะได้นำคำอวยพรและคำสาปแช่งมาไว้ตรงหน้าของชาวอิสราเอลค่ะ 이스라엘에게 하나님이 말씀을 순종하면 복 받고 불순종하면 저주받는다. 하나님과 이스라엘이 약속한 거예요. คือพระเจ้าทรงสัญญาไว้กับชาวอิสราเอลว่าถ้าเชื่อฟังจะได้รับพรแต่ถ้าไม่เชื่อฟังจะได้รับคำสาปแช่งค่ะ 그대로 됐는지 우리는 보면 됩니다. เป็นแบบนั้นจริงไหมเราต้องมาดูค่ะ 여러분 이 다윗 왕 들어보셨습니까? ทุกคนเคยได้ยินชื่อคำว่ากษัตริย์ดาวิดบ้างไหมคะ 이 다윗이요 하나님 말씀을 잘 순종했던 사람입니다. ดาวิดนะคะเป็นคนที่เชื่อฟังพระชนะของพระเจ้าเป็นอย่างมากค่ะ 그러니까 하나님 말씀 잘 순종하니까요. 이 하나님이 복을 주시는 거예요. 싸웠다 하면 이기는 겁니다. เพราะว่าเชื่อฟังพระเจ้านะคะจึงได้รับพรไม่ว่าจะสู้รบกี่ร้อยครั้งก็ชนะค่ะ 여러분 솔로몬 아세요? 솔로몬? ทุกคนรู้จักกษัตริย์ซาโลมอนไหมคะ 이 솔로몬이요 하나님을 잘 섬기니까요. 이 밥 먹는 거, 물 마시는 거, 그 그릇까지도요 다 순금으로 주신 겁니다. คือซาโลมอนนะคะเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าจึงได้รับพรนะคะ คือขนาดแก้วน้ำที่ใช้ดื่มน้ำนะคะยังเป็นทองคำบริสุทธิ์เลยค่ะ 그런데요 이렇게 하나님을 잘 섬긴 시절보다 하나님을 배신하고 배반한 역사가 이스라엘에 더 많았습니다. แต่ว่าประวัติศาสตร์ของชาวอิสราเอลเนี่ยค่ะแทนที่จะเป็นการที่เชื่อฟังพระเจ้าเป็นอย่างดีแต่กลับต่อต้านพระเจ้าค่ะ 저 신이 돈 더 많이 벌게 해준대. 저 우상이 더 돈 많이 벌게 해준대. ก็คือมีความคิดว่าพระองค์นั้นรูปเคารพองค์นั้นจะมอบความร่ำรวยให้ค่ะ 저 신을 믿으면 더 좋은 일이 많이 생긴대. ถ้าเชื่อพระองค์นั้นจะได้พบเจอกับเรื่องราวดี 그래서 하나님을 버리고요. 이 다른 신들 우상을 숭배합니다. ๆ ก็คือละทิ้งพระเจ้าแล้วไปบูชารูปเคารพอื่นค่ะ 하나님께서 선지자들을 보내가지고요. 여러분 그렇게 하면 안 됩니다. 하나님을 떠나면 불순종하면 저주받는다고 했습니다. 라고 선지자들이 계속 외쳤어요. คือพระเจ้านะคะส่งผู้เผยพระชนะนะคะมาส่งมาเตือนว่าทำแบบนั้นไม่ได้ถ้าทำแบบนั้นพระเจ้าจะมอบคำสาปแช่งให้ 이스라엘이 들었을까요? 안 เพ 들었을까요? ราะคิดว่าชาวอิสราเอลฟังหรือไม่ฟังค่ะ 마이파 싫어요. ไม่ฟัง 땀짜이로 살 거예요. จะใช้ชีวิตตามใจตัวเอง 내 생각대로 할 거예요. จะใช้ชีวิตตามความคิดของฉันเอง 그러니까요. 그때부터 이스라엘이요. 이 고통이 가득하게 된 겁니다. และในสมัยนั้นนะคะทำให้พวกเขานะคะได้พบเจอกับความทุกข์ทรมานด้วยความคิดของพวกเขาเองค่ะ 이 바벨론이 쳐들어와 가지고요. 이스라엘이 멸망했습니다. บาบิโลนนะคะเข้ามาโจมตีทำให้อิสราเอลล่มสลายค่ะ 그다음에 그릭 헬라가요. 이 이스라엘을 또 다스립니다. และกีดนะคะก็เข้ามาปกครองอิสราเอลค่ะ 또 페르시아가 다스리고요. เปอร์เซียก็มาปกครองค่ะ 또 로마가 다스리는 거예요. โรมก็มาปกครองค่ะ 그럼 돌이켜야 돼요? 안 돌이켜야 돼요? ทีนี้ชาวอิสราเอลจะต้องรีบกลับใจไหมคะหรือไม่ต้องกลับใจคะ 그런데 안 돌이키는 거예요. แต่ว่าไม่กลับใจค่ะ 선지자들을 보내도 말을 안 들으니까 하나님께서 아들을 보내셨습니다. ส่งผู้เผยพระชนะของพระเจ้ามาแล้วแต่ว่ายังไม่เชื่อฟังก็เลยต้องส่งพระเยซูพระบุตรของพระเจ้ามาค่ะ 아들을 보내면 들을 것 듣지 않겠냐? 이 하나님이 아들을 보내셨어요. คือพระเจ้ามีพระทัยที่ว่าถ้าส่งพระบุตรของเรามาพระเจ้าจะต้องเชื่อฟังไม่ใช่หรือ 그런데 이 이스라엘 사람들이 하나님 말씀을 듣는 게 아니라 예수를 십자가에 못 박아라. 예수를 죽인 피를 우리와 우리 자손에게 돌릴지어다 하고 예수님을 십자가에 못 박습니다. แต่ขนาดพระเยซูนะคะพวกเขาก็ไม่เชื่อฟังแต่กลับพูดให้นำพระเยซูนะคะไปตึงบนไม้กางเขนและพูดว่าขอให้พระโลหิตของพระองค์นะคะตกอยู่บนลูกหลานของเราค่ะ 여러분 그냥 사람을 죽인 게 아니잖아요. พวกเขาไม่ได้ฆ่าคนธรรมดาใช่ไหมคะ 누구를 죽인 거예요? ฆ่าใครคะ 하나님의 아들을 죽인 거예요. ฆ่าพระบุตรของพระเจ้าค่ะ 하나님이 그 모습을 다 보고 있었습니다. พระเจ้าทรงเห็นลักษณะเหล่านี้ทั้งหมดค่ะ 자, 우리 레위기 26장 33절입니다. เลวีนิติบทที่26ข้อที่33ค่ะ 같이 읽겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ และเราจะให้พวกเจ้ากระจัดกระจายไปอยู่ท่ามกลางบรรดาประชาชาติ และเราจะให้ดาบออกจากฝักไล่ตามเจ้า และแผ่นดินของเจ้าจะเป็นที่ร้าง และเมืองต่างๆของพวกเจ้าจะพังพินาศไป 너희가 끝까지 돌이키지 않으면 열방 중에 너희를 흩어버릴 거다. 내가 칼을 빼어 너희를 따르게 하겠다. 너희 성읍이 황무하며 황폐해지게 하겠다.
말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสว่าถ้าพวกเจ้ายังไม่กลับใจจนถึงที่สุด เราจะให้พวกเจ้ากระจัดกระจายไปอยู่ท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราจะให้ดาบออกจากฝักไล่ตามเจ้า และแผ่นดินของเจ้าจะเป็นที่ล้าง เมืองต่างๆ ของพวกเจ้าจะพังพินาศไปค่ะ 그렇게 됐을까요? 안 됐을까요? พวกคิดว่าจะเป็นไปตามพระชนะนี้ไหมคะ 그대로 됐습니다. เป็นไปตามนั้นค่ะ 이스라엘이요. 전 세계 134개국에요. 전 세계로 흩어져서 살게 됐습니다. ก็คือชาวยิวหรือชาวอิสราเอลนะคะกระจัดกระจายไปอยู่ทั่วโลกค่ะ 하나님 말씀대로요. 전 세계로 흩어진 거예요. คือกระจัดกระจายไปอยู่ทั่วโลกตามพระชนะที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ค่ะ 우리 태국도 미얀마로부터 공격당하고 캄보디아 뭐 이런 나라들이 공격했지만 우리 태국 사람들 전 세계로 흩어진 적 있어요, 없어요? คือประเทศไทยค่ะอาจจะเคยถูกโจมตีจากพม่าบ้างกัมพูชาบ้าง แต่ว่าประเทศไทยค่ะเคยถูกกระจัดกระจายไปอยู่ทั่วโลกไหมคะ 없어요. 근데 이스라엘은 말씀대로 됐습니까? 안 แต่ 됐습니까? ว่าชาวอิสราเอลเป็นไปตามที่พระชนะที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ไหมคะ 그대로 됐어요. 그리고 그들에게 칼이 따라다닌다고 했죠? และบอกไว้ว่าดาบจะออกจากฝักไล่ตามพวกเขาใช่ไหมคะ 그런데 정말로요. 그들이 가는 곳마다 칼이 따라다니는 겁니다. และดาบนะคะไล่ตามไล่พวกเขาจริงๆค่ะ 얼마나 많은 사람들이요. 이 죽임을 당했는지 모릅니다. คือในตอนนั้นนะคะมีผู้คนนะคะเสียชีวิตมากมายค่ะ 왜 그렇게 됐어요? ทำไมถึงกลายเป็นแบบนั้นไปได้คะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะพิภพเอ๋ยจงฟังเถิดนี่แน่เรากำลังนำการร้ายมาเหนือประชาชนนี้ คือผลแห่งกลอุบายของเขา เพราะเขาไม่ได้เชื่อฟังถ้อยคำของเรา ส่วนธรรมบัญญัติของเรานั้นเขาปฏิเสธเสีย 그들이 그렇게 된 결과는요. 바로 그들의 생각의 결과라는 거예요. ทุกสิ่งที่พวกเขาพบเจอหรือว่าเผชิญนะคะก็เป็นเพราะผลแห่งความคิดของพวกเขาเองค่ะ 하나님 말씀을 따르지 않고 땀짜이 자기 마음과 자기의 생각을 따라 행한 것이 그들을 그렇게 한 겁니다. พวกเขาไม่ได้เชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้าและทำธรรมบัญญัติของพระองค์ใช่ไหมคะพวกเขาปฏิเสธจึงพบเจอกับความยากลำบากเหล่านั้นค่ะ 그들이요. 수없이 많은 사람들이 아우슈비츠 수용소에서 이 목숨을 잃었습니다. พวกเขานะคะถูกนำไปค่ายกักกันเอาวิตและเสียชีวิตลงค่ะ 지금 이 유대인들은 자기들이 죽으러 수용소에 가는지 알지도 못하고 이 기차를 타고 수용소로 가고 있는 거예요. คือในตอนนั้นนะคะพวกเขาขึ้นรถไฟไปเนี่ยโดยที่ไม่รู้ว่าจะถูกนำไปสู่ความตายด้วยซ้ำค่ะ 우리의 모습과 비슷하지 않습니까? ไม่เหมือนลักษณะของเราเหรอคะ 우리도 오늘을 살고 있는데 어디로 가는지도 모르면서 살아가고 있잖아요. คือเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ก็จริงค่ะแต่เราไม่รู้ว่าเรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนค่ะ 결국은 죽음을 만나게 되며 그리고 하나님을 모르는 사람은 심판받고 지옥에 가게 되는 겁니다. เมื่อเราพบเจอกับความตายแล้วสำหรับคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าค่ะก็จะได้รับการพิพากษาและตกนรกค่ะ 여러분 지옥 가면 나올 수 있어요, 없어요? โทษนะคะถ้าตกนรกไปแล้วสามารถออกมาได้ไหมคะ 마이다. 그곳에 도착하면은요 사람들을요 나눕니다. คือพอถึงค่ายกักกันแล้วใช่ไหมคะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ 바로 죽을 사람과 좀 일시키다가 죽을 사람. ประเภทที่จะต้องตายในทันทีเลยกับประเภทที่ยังทำงานอยู่และจะต้องทำไปจนตายค่ะ 그리고요 이들을 목욕시켜 준다고 하면서요 이 가스실로 데리고 가가지고 그곳에서 죽이는 거예요. ก็คือบอกว่าจะพาไปอาบน้ำแต่ในห้องอาบน้ำนั้นไม่ใช่น้ำที่ไหลออกมาแต่กลับเป็นแก๊สพิษทำให้ทุรนทุรายตายลงค่ะ 바로 여기인데요. 여기서 물이 나와야 되는데 물이 아니라 독가스가 나와서 이 사람들이 죽었던 겁니다. ก็คือแทนที่จะเป็นน้ำไหลออกมาแต่กลับเป็นแก๊สพิษนะคะทำให้คนตายลงเสียชีวิตลงค่ะ 그들이 벌거벗겨서 죽는다고 했는데 어른도 아이도 여자도 전부 다 이 벌거벗음을 당해서 죽임을 당합니다. และพระเจ้ากล่าวไว้ว่าพวกเขาจะตายอย่างร่อนจ้อนคือทุกคนนะคะถูกปลดเปลื้องเสื้อผ้าออกหมดไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ 그리고 귀를 깎고 코를 깎는다고 했는데요. 정말 말씀 그대로 이스라엘 사람들을 가지고요. 이 생체 실험을 했습니다. ก็คือพระเจ้าตรัสไว้ว่าพวกเขาจะโดนตัดจมูกและตัดหูของเจ้าออกเสียคือชาวอิสราเอลนะคะก็ถูกกรีดหูกรีดจมูกกรีดสมองนะคะทำจริงๆค่ะ 이
이 젊은 이 아가씨들 다리를 쭉쭉 찢어가지고요 병균을 집어넣고 실험을 하고요. ก็คือกรีดเนื้อของชาวอิสราเอลนะคะแล้วก็เอาเชื้อโรคอะค่ะเข้าไปทำการวิจัยค่ะ 머리를 갈라가지고요 이 실험을 하고요. แล้วก็ผ่าตัดสมองผ่าตัดร่างกายนะคะโดยที่ไม่ฉีดยาชาอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ 사람 얼굴을 잘라가지고 박제를 만들고 ตัดหัวของชาวอิสราเอลแล้วก็มาทำสตั๊บไว้ค่ะ 사람을요 이 기름을 짜가지고 비누를 만들었습니다. แล้วก็ทำเอาไขมันของมนุษย์มาทำเป็นสบู่ค่ะ 하나님 말씀 그대로 죽은 사람들을 보면요 벌거벗겨져서 이렇게 죽어 있는 거예요. ก็คือกำลังตายอย่างน่าอเนจอนาถปลดเปลื้องโดยไม่มีเสื้อผ้าล่นจ้อนนะคะ ตามที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ค่ะ 여러분 이들이 왜 이렇게 됐습니까? ทำไมคนเหล่านี้ถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้คะ 여러분 그들도요 행복하던 시절이 있었던 사람들이에요. คือพวกเขาก็เคยเป็นคนที่เคยมีความสุขมาก่อนค่ะ 그들이 이렇게 된 이유는 바로 그들의 생각의 결과인 겁니다. แต่เหตุผลที่พวกเขาเจอกับเรื่องแบบนี้นะคะ ก็เป็นเพราะผลแห่งความคิดของพวกเขาเองค่ะ 그 당시에 그 고난받았던 것이요 영상으로 남아 있어서 같이 잠깐 보겠습니다. คือความยากลำบากที่พวกเขาได้พบเจอเมื่อตอนนั้นนะคะ ยังมีวิดีโอหลงเหลืออยู่เราจะมาดูด้วยกันค่ะ มกราคม 1939 ฮิตเลอร์ได้ผนวกดินแดนเชโกสโลวาเกียที่พูดภาษาเยอรมันแล้ววางแผนทำสงคราม ในขณะเดียวกันนั้นกล่าวโทษอย่างเป็นทางการว่าสงครามทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะชาวยิว ผลลัพธ์ไม่ใช่การเอาชนะเพื่อลัทธิคอมมิวนิสต์และลัทธิยิวแต่เป็นการทำลายล้างชาวยิวในยุโรป พูดได้ว่านี่ไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่สองแต่เป็นสงครามเผ่าพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ ขณะที่สงครามยังคงดำเนินต่อไป พวกนาซีได้กดขี่ชาวยิวในอีกหลายประเทศ ไม่ว่าชาวยิวจะออกไปไหนต้องติดดาวของเดวิดไว้ คนที่อยู่ในโปแลนด์พวกเขาต้องอาศัยอยู่ในสลัมเท่านั้น จากนั้นกระบวนการสังหารมนุษย์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น พอไปถึงที่นั่นผู้คนก็กรีดร้อง ทุกคนไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร จึงใช้เล็บขูดผนังและร้องไห้ ไปจนหายใจไม่ออกเพราะก๊าซที่ได้รับเข้าไป แม้กระทั่งทุกวันนี้เพียงแค่หลับตาลงภาพนั้นจะผุดขึ้นมา ภาพสุดท้ายของแม่ที่ยืนอุ้มลูกอยู่ในอ้อมแขน 하나님 말씀대로요 이스라엘 사람들은 열방에 흩어졌고 가는 곳마다 칼이 따라다녔습니다. ด้วยการที่พวกเขาไม่เชื่อฟังนะคะทำให้พวกเขาต้องกระจัดกระจายไปอยู่ทั่วโลกแล้วก็พบเจอกับความตายค่ะ 그리고 그 땅은요 황무해지고 황폐해진 거예요. แล้วก็เมืองและแผ่นดินของเขานะคะกลายเป็นที่ร้างและพังพินาศไปค่ะ 하나님 말씀대로 됐습니까 안 됐습니까? เป็นไปตามที่พระเจ้าของพระเจ้าตรัสเอาไว้หรือยังคะ 됐어요 안 됐어요? เป็นหรือไม่เป็นคะ 됐어요. เป็นแล้วค่ะ 자, 우리 누가복음 23장 31절 말씀입니다. ลูกาบทที่ 23 ข้อที่ 31 เราจะมาดูด้วยกันนะคะ 같이 읽겠습니다. อ่านพร้อมกันค่ะ เพราะว่าถ้าเขาทำอย่างนี้เมื่อไม้ยังสดอยู่ อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไม้แห้งแล้ว 여러분 여기 보니까요, 이 푸른 나무와 마른 나무가 있습니다. มาดูตรงนี้นะคะ มีไม้สดกับไม้แห้งอยู่ค่ะ 여러분, 이 푸른 나무는요, 이 하나님의 선민 이스라엘을 가르칩니다. คือไม้ยังสดนะคะคือสื่อถึงอิสราเอลค่ะ 그리고 이 마른 나무는요, 바로 이스라엘 사람을 뺀 나머지 우리들,
이방인들을 나타내는 거예요. ส่วนไม้แห้งนะคะ ปรากฏถึงคนต่างชาติคือนอกจากชาวอิสราเอลนะคะก็คือพวกเราทุกคนค่ะ 여러분, 이 푸른 나무와 마른 나무에 불을 붙이면 어떤 나무가 더 잘 차요? ไม้ยังสดกับไม้แห้งอะค่ะอะไรจะติดไฟง่ายกว่ากันคะ 아이행. 여러분, 푸른 나무인 이스라엘이요. 하나님을 배척하고 그리스도를 배척함으로 이런 저주를 받았다면 마른 나무인 우리는 어떻게 되겠습니까? ขนาดไม้ยังสดหรือว่าอิสราเอลนะคะ ซึ่งเป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือก คือต่อต้านพระชนะของพระเจ้าทรยศพระเจ้ายังได้รับการสาปแช่งที่หนักขนาดนี้ แต่ว่าเราซึ่งเป็นคนต่างชาตินะคะเป็นไม้แห้งอะค่ะจะได้รับคำสาปแช่งมากกว่าขนาดไหนคะ 유대인이 받은 형벌보다 훨씬 더 큰 벌을 받게 되는 겁니다. เราจะได้รับบทลงโทษหรือว่าคำสาปแช่งเนี่ยค่ะหนักกว่าชาวอิสราเอลมากกว่ามากค่ะ 이스라엘에게 내려진 그 말씀과 그 경고대로요. 우리 이방인들에게도 그 형벌이 그대로 임하게 되는 겁니다. ขนาดชาวอิสราเอลอะค่ะที่ได้รับคำสาปแช่งตามที่พระชนะกล่าวเอาไว้ เราคนต่างชาติอะค่ะก็จะได้รับบทลงโทษเดียวเช่นกันค่ะ 우리는 이번 시간 역사를 배웠습니다. คือสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ค่ะ 역사를 배우는 이유는요. 교훈을 받기 위해서입니다. การที่เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะก็เพื่อที่เราจะได้รับบทเรียนหรือคำสั่งสอนค่ะ 여러분 우리는요. 이스라엘과 같은 잘못을 반복해서는 안 됩니다. คือเราจะทำความผิดซ้ำเดิมกับอิสราเอลไม่ได้ค่ะ 여러분 우리는 귀한 손님이 오시면은요. 왕이 오시면 우리 가사시 오시면은요. 빨리 그분을요. 우리 집으로 영접할 겁니다. คือถ้ามีคนสำคัญมาบ้านเราหรือกษัตริย์มาเยี่ยมบ้านเราเนี่ยค่ะเราก็จะต้องรีบออกไปต้อนรับเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ 거부하면 돼요, 안 돼요? แล้วปฏิเสธได้หรือไม่ได้ค่ะ 안 되잖아요. ไม่ได้ค่ะ 우리가 예수님이 누군지 알았다면 우리가 그분이 참으로 어떤 분인지 하나님이 어떤 분인지 알았다면요. 그 하나님을 배척하는 것이 아니라 그 하나님을 우리의 삶의 주인으로 그분을 빨리 받아들여야 하는 겁니다. คือถ้าเรารู้แล้วว่าพระเยซูเป็นใครและพระเจ้าเป็นใครนะคะ เราจะต้องรีบต้อนรับพระองค์ค่ะ ไม่ใช่ปฏิเสธพระองค์ค่ะเราต้องรีบต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นเจ้าของชีวิตของเราค่ะ 오후에는 더 중요한 말씀이 전해집니다. สำหรับช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเป็นพระชนะที่สำคัญมากขึ้นค่ะ 식사 맛있게 하시고 오후 1시부터 시작하니까요. 조금 일찍 모이셔서 준비하셨으면 좋겠습니다. ก็ทานข้าวเที่ยงให้อร่อยแล้วก็ตอนบ่ายจะเริ่มบ่ายโมงใช่ไหมคะขอทุกคนมารวมสถานที่นี้ก่อนที่จะบ่ายโมงค่ะ 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 하나님의 말씀을 통해서 하나님의 살아계심과 성경이 사실인 것을 우리에게 알게 해주심을 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงมีอยู่จริงผ่านพระชนะของพระองค์ 이번 세미나를 통해서 참으로 우리가 삶의 목적을 올바로 알고 내가 누구인지 올바로 알 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรารู้ว่าเราคือใครและเป้าหมายชีวิตของเราด้วยเถิด 여기 계신 모든 분들이 구원받아 천국에 갈 수 있도록 도와주시기를 기도합니다. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้ทุกคนที่นี่ได้ขึ้นสวรรค์ไปอยู่กับพระองค์ทุกคนด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘.